สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ติ้วเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้นะคะเราได้นำบทสรุปของรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภาราทิตผอ.ศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังแบบสั้นๆกันค่ะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมในปี 2554 อาจจะยังอยู่ในความทรงจำของคนไทยเป็นจำนวนมากและความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบต่อประชาชนสังคมและเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมากค่ะภัยน้ำท่วมเป็นความเสี่ยงอันดับแรกของประเทศไทยโดยเฉพาะความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเพราะปัจจุบันประเทศไทยมีสภาพอากาศที่แปรปรวนทั้งร้อนทั้งหนาวบางช่วงก็มีฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำขังรอการระบายและถ้าเกิดฝน100 ปีความเสียหายจะรุนแรงแค่ไหนสิ่งที่เป็นปัญหาในบ้านเรานะคะณตอนนี้คือภัยพิบัติทางน้ำและคลื่นความร้อนซึ่งพอมาดูสถิติความเสี่ยงในด้านภัยพิบัติทำให้เราทราบได้ว่าสัดส่วนประชากรนะคะในประเทศไทยซึ่งอยู่ในจุดน่ากังวลจะตกอยู่ในความเสี่ยงด้านภัยพิบัติมีมากถึง 34% หรือมากเกือบ 25 ล้านคนที่จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่ะจากภาพรวมสถานการณ์โลกน้ำท่วมภายในปี 2565 ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกสูญเงินกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์และคาดว่าจะทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงถึง 5.6 ล้านล้านดอลลาร์ในอีก 30 ปีข้างหน้าและที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะทาง World Economic Forum Global Risk ยังคาดการณ์ความเสี่ยงในอนาคตที่จะเกิดขึ้น 3 อันดับแรกนั่นก็คือ 1. ความล้มเหลวในการจัดการสภาพภูมิอากาศ 2. สภาวะสุดขั้วของลมฟ้าอากาศและ 3. การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งประเทศไทยมีสัดส่วนประชากรเสี่ยงประสบภัยพิบัติถึง 34% เลยค่ะรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภาราทิตกล่าวว่าควรเริ่มศึกษาภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเสียก่อนเพราะมีโอกาสเกิดฝน100 ปีซึ่งเป็นความเสี่ยงอันดับต้นๆของประเทศไทยซึ่งหลังจากการศึกษาและรวบรวมข้อมูลน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลนะคะทางรองศาสตราจารย์ดรเสรีเปิดเผยว่าประเทศไทยสามารถจัดกลุ่มความเสี่ยงน้ำท่วมออกเป็น3รูปแบบได้แก่ 1. น้ำท่วมเมืองหรือ urban flooding นะคะหรือน้ำท่วมรอการระบายเกิดจากการที่ฝนตกหนักในเมืองเกินกว่าความสามารถของระบบระบายน้ำ 2. นะคะน้ำล้นฝั่งจากแม่น้ำหรือ river flooding เกิดจากปริมาณฝนตกหนักเกินความจุลำน้ำทำให้เกิดน้ำล้นฝั่งเข้าท่วมชุมชนเช่นกรณีเหตุการณ์ในปี 2554 2564 และ 2565 ที่ผ่านมา 3. นะคะน้ำท่วมชายฝั่งหรือ coastal flooding เกิดขึ้นกับชุมชนหรือเมืองริมชายฝั่งทะเลเมื่อต้องเผชิญกับระดับทะเลที่สูงขึ้นอย่างถาวรในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะกรุงเทพจะพบ river flooding มากที่สุดฝนตกทำให้น้ำหลากหลายเข้ามาตามมาด้วย urban flooding ฝนตกในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เรียกกันว่าน้ำท่วมรอการระบายและ coastal flooding น้ำทะเลที่หนุนสูงและดันเข้ามาท่วมพื้นที่ในปี 2565 ที่ผ่านมาหากท่านผู้ชมจำได้กรณีฝน100 ปีแม้แต่ท่านผู้ว่าชัดชาติยังได้บอกว่าตนไม่เคยเจอเหตุการณ์ฝนตกจนน้ำท่วมมากกว่าวันละ 120 มิลลิเมตรซึ่งมีถึงปริมาณ 10 วันซึ่งแต่ก่อนนะคะฝนตกระดับนี้จะมีแค่ปีละ 1-2 วันเท่านั้นที่หนักกว่านั้นรองศาสตราจารย์ดรเสรีระบุว่าน้ำท่วมทั้ง 3 ประเภทมีแนวโน้มของความถี่และความรุนแรงมากขึ้นโดยหลังจากใช้เทคโนโลยี GIS ทำให้เห็นฉากทัศน์ในอนาคตชัดขึ้นจากข้อมูลแผนที่ข้อมูลตัวเลขดังภาพที่ปรากฏจากปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศประกอบกับการเปลี่ยนแปลงสภาพที่ทำกินมีการประเมินปริมาณฝนที่ตกหนัก1 วันบริเวณพื้นที่กรุงเทพว่าในอนาคตจะเพิ่มขึ้น 20-30% และปริมาณฝน100 ปีจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน200 มิลลิเมตรต่อวันเป็น250 มิลลิเมตรต่อวันพร้อมกับจำนวนวันที่ฝนตกหนักมีโอกาสเพิ่มขึ้น 60-80% เลยค่ะดังนั้นเหตุการณ์น้ำท่วมรอการระบายจึงมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันปริมาณฝนตกสะสม6 เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในลุ่มเจ้าพระยาก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น 20-30% เช่นกันฝน100 ปีในปัจจุบันจะกลายเป็นฝน10 ปีในอนาคตดังนั้นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เช่นปี 2554 จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทุกๆ 10 ปีในอนาคตและจากการประเมินน้ำท่วมชายฝั่งโดยคณะทำงาน IPCC นะคะพบว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นที่สถานีป้อมพระจุลจอมเกล้าบริเวณปากแม่น้ำประมาณ39 เซนติเมตร 73 เซนติเมตร
และ1เมตร68เซนในปี 2573 2593 และ 2643 ตามลำดับซึ่งจะทำให้พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะจมน้ำอย่างถาวรหากไม่มีมาตรการรับมือค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพนะคะก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ